สวัสดีค่ะ ฟังเสียงจิ้งหรีดเลไลกับท่ามกลางหมอกอันสวยงามทะเลหมอกนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแกงหงชาแนลสวัสดี สวัสดี วันใหม่ๆ วันนี้วันอังคารสีชมพูสดชื่นแสนสดชื่นนะคะ ตรงที่เจ๊หงส่องนี้คือภูกระดึงนะคะ ที่มีแปรเห็นแปรไหมคะ นั่นแหละภูกระดึงตึงเนี่ยอยู่ตรงระเบียงนะระเบียงเนี่ยดูทะเลหมอกทะเลก็มีชีวิตทะเลเรามาเที่ยวทะเลกันไหมทะเลหมอกนะคะไม่ใช่ทะเลน้ำทะเลที่สมุทรปราการนะคะ อันนี้น้ำหนาวค่ะน้ำหนาวเอาภาพบรรยายนะคืนน้ำลายเลยเพราะว่ามันสวยมากสวยจริงๆน้องสาวผิวขาวที่จนสวยจริงนะพี่น้องหมอกลงด้วยหมอกทะเลเอาภาพบรรยายดิตึงนี่พี่เสียงชาร์จใช่ไหมแฉบฟังเสียงเลย
วยไหม ตรงนี้สวยเหมือนเมืองนอกเลย ใช่ ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยตรงนี้ เหมือนเมืองนอกเลยเหรอซอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ดูคลิปให้เจ๊หงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนี่ที่นี่เมืองไทยนะคะอำเภอน้ำหนาวไลน์นี้ขออนุญาตลงก่อนนะคะ สุขสมหวังเป็นของทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ